ไปน้ำตกเหวนรกครับอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับต้นเงาะป่าครับมีรูปเลยนะเงาะป่านี่ครับเงาะป่าเพียบเลยครับไปทางลงครับเส้นทางไปน้ำตกเหวนรกครับนะครับบรรยากาศในตอนเช้าครับที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับบันไดทางขึ้นโหอย่างชันน่ะดูครับเนี่ยครับโหบรรยากาศสวยมากครับผมมาตอนเช้านี่ไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นมาเลยครับมีผมมาคนเดียวครับตอนเช้าเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกเหวสุวัตครับดูครับโอ้โหสวยมากครับน้ำตกเหวสุวัตเนี่ยฮะโอ้โหละอองน้ำสวยงามมากครับ
น้ำตกเหวนรกครับอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับต้นเงาะป่าครับมีลูกเลยนะเงาะป่านี่ครับเงาะป่าเพียบเลยครับใต้ทางลงครับตรงนี้เป็นสะพานไม้ครับโอ้โหครับดูวิวเลยครับสวยงามมากครับเนี่ยครับเป็นสะพานไม้ครับวิวสวยมากครับเส้นทางไปน้ำตกเหวนรกครับเนี่ยครับบรรยากาศในตอนเช้าครับที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับบันไดทางขึ้นโหอย่างชันอ่ะดูครับเนี่ยครับโหบรรยากาศสวยมากครับผมมาตอนเช้านี้ไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นมาเลยครับมีผมมาคนเดียวครับตอนเช้านี้บรรยากาศสวยมากครับในช่วงหน้าฝนครับดูดิฮะโอ้โห
นี้ผมอยู่ที่น้ำตกเหวสุวัตครับดูครับโอ้โหสวยมากครับน้ำตกเหวสุวัตเนี่ยฮะโอ้โหละอองน้ำสวยงามมากครับ